ราบเรียนอาจารย์ที่อยู่ต้นไม้ใหญ่ดนตรีไทยและกราบเรียนอาจารย์ที่อยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุมยูนิเวอร์ซิตี้กราบเรียนอาจารย์ที่อยู่มหาวิทยาลัยนกรุงเทพยูนิเวอร์ซิตี้และเอสแบกสภาใหม่ดอนเมืองค่ะหนูชื่อชนนิสาพร้อมสุขนะคะ Lady and gentlemen my name is ชนนิสาพร้อมสุข私のชนนิสาพร้อมสุขですか何さんですかはいありがとうございますสวัสดีค่ะเพลงต่อไปนี้หนูไล่เพลงแขกรอเทศลาวสิงเทียนลาวดวงเดือนและต่างๆเพราะหนูจะลองดูว่าแบบฝึกหัดนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์นินัทเพลงแรกเป็นเพลงแขกรอเทศค่ะเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงสำคัญเพลงหนึ่งที่หนูต้องเอาไปสอบนะคะหนูขอดูโน้ตนิดนึงนะคะเพราะว่าบางครั้งโน้ตเนี่ยมันอาจจะสำคัญมากกว่าที่เราจะมาจำบางทีบางคนจำไม่ได้ไปออกงานก็ตีไม่เป็นบางทีไม่ต้องใช้โน้ตบ้างนะคะขอโทษที่ตีผิดแล้วขอพระราชทานอภัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะที่ตีสตาร์ชีวิตผิดนะคะหนู
นูขอเป็นเพลงชะตาชีวิตอีกรอบนะคะเมื่อกี้แขกประเทศค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอวางโน้ตนิดนึงนะคะอาจารย์วิญญาณหนูกินน้ำนิดนึงเผื่อมีอะไรลดลงบ้างขึ้นอะไรหนักอยู่ข้างหลังมันก็เบาไปตามอัธยาศัยอย่างที่อาจารย์เคยพูดอะ
อาจารย์เรียนนะคะ เพลงแปะจบไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แขกประเทศนี้เพลงแปะต่อไปห่มโรงห่มสิทธิ์ค่ะ ยาวกว่าเดิมครูบอยคะอาจารย์รัร่ำเมืองอันนี้ครูบอยเป็นคนสอนผมจำได้ ตอนเด็กๆอ่ะ
โหมพรหมปฐมดุสิตนะคะ แล้วผู้สอนอาจารย์โชคชัยอาจารย์ใหญ่นะคะอาจารย์ประเสริฐที่สุโขทัยและดรไทยถนอมจิตมหาลัยศรีปทุมยูนิเวอร์ซิตี้คณะศึกษาศาสตร์บริหารการศึกษาและคณะศิลปศาสตร์การบินการท่องเที่ยวและการโรงแรมภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะคะอาริโกโตโกไซมาสะสวัสดีค่ะ